สวัสดีค่ะสำหรับในบทที่ 9 นี้นะคะพาทุกท่านเลยค่ะมาพูดคุยถึงเรื่องของอากิจกรรมลูกค้าสัมพันธ์นะคะบางคนอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างละกิจกรรมลูกค้าสัมพันธ์หรือว่าที่เรียกกันติดหูเลยคือ CRM นะคะและอีกอย่างหนึ่งที่เป็นหัวใจของการทำธุรกิจในปัจจุบันนี้ก็คือกิจกรรมเพื่อสังคมหรือว่า CSR นั่นเองค่ะในศตวรรษที่ 21 นี้ของผู้ประกอบการยุคใหม่หรือว่ารุ่นใหม่นั่นเองนะคะซึ่งในวันนี้เนี่ยเรามีเคสสตัดดี้ที่น่าสนใจค่ะแล้วก็ได้รับเกียรติจากนักธุรกิจนะคะที่มีชื่อเสียงในจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยมาพูดคุยให้กับพวกเราเนี่ยได้ฟังแล้วก็ได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะคะและตอนนี้นะคะเรามาอยู่กับพี่บอลแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณบุ๊คครับให้พี่บอลแนะนำตัวเลยค่ะแล้วก็ธุรกิจที่พี่บอลทำอยู่ตอนนี้มีอะไรบ้างสวัสดีครับผมชื่อบอลนะครับกัญชกรประเสริฐนะครับผมธุรกิจที่ทำอยู่ตอนนี้นะครับก็ทำอยู่ประมาณ 2-3 อย่างนะครับก็มีเป็นธุรกิจดั้งเดิมของครอบครัวก็คือร้านสะดวกซื้อนะครับเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับบิ๊กเจซูเปอร์สโตร์นะครับค้าปลีกค้าส่งสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับก็ค้าขายให้กับคนในจังหวัดอุตรดิตถ์และในตามต่างอำเภอต่างๆนะครับอีกอันหนึ่งก็เป็นโรงแรมฮ็อบบี้ครับชื่อฮ็อบบี้นะครับผมก็เราก็คือโรงแรมเนี่ยเพิ่งทำมาได้ 2 ปีนะครับก็เป็นธุรกิจที่ต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็มีค้าขายเป็นในหน้าต่างๆค้าขายสินค้าต่างๆนะครับที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมหลักๆก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับธุรกิจเริ่มน่าสนใจแล้วล่ะค่ะเราก็เริ่มเข้าในส่วนของบทเรียนนี้พอดีเลยดังนั้นเนี่ยนะคะเลยอยากจะคุยกับพี่บอลค่ะว่าในทัศนคติของพี่บอลเองหรือว่าการให้ความหมายของพี่บอลนะคะในคำว่า CRM และ CSR ของพี่บอลเนี่ยมันให้ความหมายกับมันว่ายังไงบ้างในการทำธุรกิจของพี่บอลค่ะเอาอะไรก่อนดีครับ CRM ก่อนเลยดีกว่า CRM เนี่ย CRM ในที่พี่รู้จักอันดับแรกคือความสัมพันธ์กับลูกค้าก็คือคนที่เข้ามาซื้อของเรานะครับก็ใครก็ได้ที่เข้ามาซื้อของที่มันเป็นลูกค้าเราแล้วเขาเกิดความประทับใจก็พี่บอลถ้าพี่บอลจำไม่ผิดนะจะมีคนเคยบอกพี่บอลถ้าเกิดเขาชอบเขาจะไปบอกต่อประมาณ 1-2 คนแต่ถ้าเขาก็เกลียดเราปุ๊บเนี่ยเขาจะไปบอกประมาณ10 คนอันนี้คือเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีลูกค้าทุกคนที่เข้ามาเนี่ยส่วนมากคือมาสร้างรายได้ก็ให้กับผมเราก็ควรจะรู้ว่าเขาต้องการอะไรนี่แล้วโลกสมัยนี้เป็นโลกแห่งข้อมูลนะครับเราก็จะเก็บข้อมูลของเขาเพราะว่าการหาลูกค้าใหม่ค่อนข้างยากนะครับผมว่า CRM ก็คือเราจะเก็บข้อมูลคนที่มาซื้อของเราเพราะว่าถ้าเขาเข้ามาซื้อแล้วเขาประทับใจแล้วเราสามารถต่อยอดได้นะครับต้นทุนในการหาลูกค้าใหม่มากกว่าการรักษาลูกค้าเก่าประมาณ1 เท่าที่ผมเคยศึกษานะครับก็คือแต่ CRM เนี่ยมันมีหลายแบบนะครับผมก็เอาคร่าวๆก็แค่นี้ดีกว่าส่วน CSR เนี่ยคือว่าผมเป็นเขยของจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นคนที่ไหนคะเป็นคนกรุงเทพเป็นคนกรุงเทพหน้าตาอาจจะแปะคล้ายทางไหนบ้าง แต่จริงก็เป็นคนพื้นเมืองครับผมก็คือจริงๆก็คือเรามาหากินเรามาทำมาหากินในจังหวัดอุตรดิตถ์ CSR สังคมก็ผมถือว่าเป็นการเขาเรียกดูแลสังคมมากกว่านะครับผมถ้าเกิดสังคมเราล้มเหลวธุรกิจย่อมไม่ดีแน่นอนไม่ว่าถ้าสภาวะในอุตรดิตถ์มันเศรษฐกิจไม่ดีอะไรเงี้ยร้านเราค้าขายจังหวัดนี้ก็ไม่ดีก็คือการทำ CSR คือการคืนกำไรให้กับสังคมถ้าเกิดเราทำธุรกิจแล้วเรามีการแบ่งส่วนแบ่งของกำไรหรือรายได้บางส่วนนะครับต่อยอดไม่ว่ามันไม่ใช่ว่าจะทำทุกคนทำได้ไม่ว่าจะเป็นองค์กรเล็กองค์กรใหญ่นะครับเราแค่สร้างเกี่ยวกับ CSR ดีๆแล้วออกไอเดียทำได้หมดแค่อันดับแรกที่ผมเห็นที่ผมอยากจะชวนทำปิดแอร์ตอนเที่ยงการใช้กระดาษรีไซเคิลพวกนี้เป็นเบื้องต้นอันนี้แทบจะทุกธุรกิจทำได้หมดใช่ไม่จำเป็นเราไม่ต้องไปมองภาพองค์กรใหญ่แค่เรามีความตั้งต้นด้วยความดีอยากให้สังคมเราดีก็เริ่มทำได้ช่วยกันออกไอเดียบางกิจกรรมไม่ต้องใช้เงินเลยเห็นไหมครับแต่พอเห็นทุกคนเริ่มทำความดีเริ่มช่วยกันแชร์แล้วมันก็เกิดอะไรดีๆขึ้นมาเพราะว่าอันนี้เห็นพี่บอลทำในส่วนของธุรกิจตัวเองละแล้วก็มีการรวมกลุ่มกันด้วยใช่ไหมคะพอดีว่าจริงๆอ่ะนักธุรกิจในจังหวัดอุตรดิตถ์เยอะมากแล้วก็ส่วนมากจะเป็นทายาทซะส่วนใหญ่
ในจังหวัดอุตรดิตถ์ก็จะมีหอการค้า และจะมีกลุ่ม YEC เกิดขึ้นมา กลุ่ม YEC คือกลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่นะเป็นยังและกันเป็นยังนะครับ ก็จะมีอายุที่ไม่เกิน 45 ปี เราก็เข้ามารวมตัวกัน เมื่อช่วงอายุใกล้เคียงกัน มันก็คุยกันง่าย เราก็ชวนกันทำเรื่องดีๆให้กับสังคม อันนี้ก็เป็น CSR อย่างหนึ่ง ไม่ว่าชวนกันให้ความรู้ชวนกันไปทาสีโรงเรียน ชวนกันไปป้อนเด็กคนพิการหรืออะไรเงี้ยหรือว่าไปใช่หรือว่าทำอะไรแล้วแต่เพื่อสังคมของเรา เพราะให้สังคมเรามันน่าอยู่ ถ้าเราไม่เริ่มต้นด้วยการให้นะครับนะพอบางคนก็อาจจะไม่รู้ว่าให้เพื่ออะไร แต่ถ้าเรารู้แล้วเราให้อะไรได้บ้างนะผมว่ามันจะมีความสุขมากกว่า แล้วพอน้องๆเข้ามาเห็นตัวอย่างที่ดี มีการนับหนึ่งเรื่องการให้เขาก็จะเริ่มทำตามใช่ไหมทุกคนต้องเริ่มหัดเดินพอรู้แล้วว่าความสุขมันเกิดจากการให้มันเป็นแบบไหน แล้วก็สังคมเราก็จะเป็นสังคมที่ดีก็มีตัวอย่างของพี่ๆทำให้เห็นแล้วแล้วก็มีหลายรุ่นแล้วครับค่ะและสำหรับพี่บอลเองคิดว่าทั้ง CRM และ CSR เนี่ยมีความสำคัญกับธุรกิจของพี่บอลยังไงผมบอกได้เลยว่าทำไมมันถึงสำคัญเมื่อก่อนนะครับตอนที่ผมมาอยู่นี่ประมาณ10 ปีการที่ผมจะสร้างร้านได้หรือการที่ผมจะทำธุรกิจได้ต้องใช้เงินทุนมหาศาลต้องบอกเลยโอ้โหการจะสร้างซูเปอร์มาร์เก็ตที่หนึ่งก็ต้องใช้มหาศาลนะครับการเข้ามาของคู่แข่งยากมากโอ้โหธุรกิจนี้ยากมากแต่โดยโลกสมัยนี้มันเป็นโลกออนไลน์ต้องบอกเลยการเกิดธุรกิจใหม่คุณตั้งเพจคุณตั้งไลน์ภายใน5 นาทีคู่แข่งผมเกิดแล้วพอเกิดคู่แข่งขึ้นมาปุ๊บเนี่ยใช่ไหมครับลูกค้ามันก็มีกลุ่มเดียวนะครับมันก็เกิดการแย่งของลูกค้านะครับคำว่า CRM มันสำคัญยังไงก็คือลูกค้าของผมอ่ะพร้อมที่จะเปลี่ยนใจได้ตลอดเวลา CRM จึงมีบทเข้ามาในการสร้างสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผมกับลูกค้าให้เขาเกิดความจงรักภักดีกับผมไม่ให้เขาเปลี่ยนใจนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าร้านค้าทุกร้านค้าก็ขายของแบบเดียวกันเข้าใจว่าของแบบเดียวกันไปซื้อที่ไหนก็ได้เดินออกจากบ้านเนี่ยไปซื้อตรงไหนก็ได้โรงแรมเนี่ยมีตังก็พักตรงไหนก็ได้แต่เราจะทำยังไงทำให้ลูกค้าเขารู้สึกว่ามาจังหวัดอุตรดิตถ์ต้องมาพักโรงแรมผมมาอยากได้ของใช้สินค้าอุปโภคต้องไปหาพี่บอลนะเพราะว่าถ้าซื้อตรงนี้แล้วเขาจะคืนกลับให้กับสังคมอย่างนี้แล้วต้องมีการสื่อสารที่ชัดเจนใช่พอลูกค้ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเราปุ๊บเนี่ยการที่เราจะต่อยอดไม่ว่าจะนำสินค้าอะไรเข้ามาขายใช่ไหมครับสมมติว่าผมบอกนะบุ้งเนี่ยบุ้งครับสมมติว่าบุ้งก็มาซื้อของพี่บอลก็แนะนำพี่บอลเฮ้ยบุ้งตอนนี้เราถ้าทำผมสีนี้สวยขึ้นนะเอายานี้ไปหน่อยบุ้งเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจลูกค้าเก่าเนี่ยที่พักดีเราเขาเชื่อเราอยู่แล้วเพียงแต่เราต้องคัดกรองสิ่งดีๆมาให้เขาเนี่ย CRM สำคัญอันดับแรกคือลูกค้าและต่อไปเมื่อเราเก็บข้อมูลแล้วพอเราจะรู้แล้วลูกค้าคนนี้ลูกค้าที่เข้าร้านเราช่วงไหนเพศไหนทำธุรกิจอะไรซื้อของครั้งที่เท่าไหร่พวกนี้มีความสำคัญในการที่ manage การซื้อสินค้าการสั่งสินค้าช่วงเวลาปิดช่วงเวลาเปิดนะครับการทำงานจะง่ายขึ้นเซลล์ผมก็ทำงานง่ายขึ้นคนขายก็ทำงานได้ตอบคำถามก็ชัดเจนมากขึ้นไม่ใช่เราซื้อสินค้ามาขายเป็น100 อย่างพันอย่างนะครับอันนี้คือในธุรกิจซูเปอร์มาร์เก็ตส่วนในโรงแรมเรารู้แล้วพอเราเปิดมาสักพักเรารู้แล้วลูกค้าเราเป็นใครสำคัญมากเลยพอเรารู้แล้วลูกค้าเราเป็นใครเมื่อก่อนเราอาจจะเวียงแหว่าลูกค้าเราเคยนักท่องเที่ยวคนทำงานแต่พอเรารู้ลูกค้าเป็นใครมันง่ายมากเขาเข้ามาเราสร้างความประทับใจให้เขาเกิดการบอกต่อนะครับพอเราสร้าง CRM แล้วปุ๊บง่ายมากในการที่จะต่อยอดนะครับเขาก็ประทับใจในตัวเราก็บอกต่อธุรกิจเราก็โตนะครับคู่แข่งขันเราก็เข้ามายากเพราะว่าไม่งั้นนะถ้าเกิดมีธุรกิจเกิดใหม่ขึ้นมาหลายๆอย่างปุ๊บเนี่ยเราก็แย่เพราะว่าถ้าเกิดถ้าแข่งกันด้วยราคาทางนู้นถูกกว่าทางนี้ใหม่กว่าเขาก็เปลี่ยนใจหมดแต่ถ้าเขาเกิดประทับใจเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเรามันเป็นเรื่องง่ายที่ธุรกิจเราจะโตแล้วพอโตแล้วสิ่งที่สำคัญคือพอเราโตแล้วเราได้จากสังคมนี้เราต้องคืนกำไรให้กับสังคมจึงเกิดโครงการ CSR เข้ามา